ซุนวูสอนเอาชนะใจคนครับเล่มนี้เป็นยังไงในทุกองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะกลยุทธ์อะไรก็ย่อมสู้กลยุทธ์ในการเอาชนะใจคนไม่ได้ครับองค์กรใดๆก็ตามแม้จะมีความพร้อมในทุกๆด้านมีแผนธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับมีกลยุทธ์ที่จะสู้ศึกสงครามภายนอกอย่างมีแบบแผนรัดกุมแต่ดันขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของทรัพยากรคนครับองค์กรนั้นก็ย่อมไปไม่ได้ไกลครับและไม่มีวันประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับปรมาจารย์ซุนวูนะครับได้กล่าวไว้เป็นปฐมแห่งตำราพิชัยสงครามซุนวูถึงสิ่งที่สำคัญที่ต้องควรกระทำเป็นอันดับแรกนั้นก็คือในเรื่องการศึกสงครามนั้นมิใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นเหตุสำคัญยิ่งของบ้านเมืองครับที่ชี้นำความอยู่รอดอยู่ตายอะไรแบบเนี้ยแตกสลายหรือว่ายั่งยืนผู้พิชิตควรพิจารณาอย่างรู้ให้ถี่ถ้วนจาก5สถานการณ์เงื่อนไขเป็นสำคัญเพื่อประเมินและอย่างรู้แห่งการทำศึกครับหนังสือเล่มนี้ก็จะยกข้อคิดจากตำราวิชัยสงครามของปรมาจารย์ซุนวูนะครับมาเปรียบเทียบกับยุคสมัยณปัจจุบันอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมในสมัยนั้นก็เป็นการลบการใช้กลยุทธ์เกี่ยวกับการศึกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเอามาเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันก็เป็นพวกการค้าขายหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานถึงมูลเหตุสำคัญเป็นแรงจูงใจในการทำสงครามก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาใช้ประยุกต์เพื่อการเอาชนะคนเอาชนะธุรกิจการค้าแบบเต็มรูปแบบซึ่งซุนวูได้เล็งเห็นถึง5สถานการณ์เงื่อนไขนะครับตั้งใจฟังเลยนะครับท่านผู้ชมที่มีความสำคัญและถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สามารถจะชี้แพ้ชี้ชนะกันได้เลยทีเดียวเพราะว่าเมืองใดเมืองหนึ่งจะตัดสินใจคิดทำสงครามด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงและหยุดยั้งให้เกิดขึ้นได้แล้วปรมาจารย์ซุนวูยอดนักกลยุทธ์การทำศึกจึงได้กล่าวเตือนเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งเป็นอันดับแรกก่อนที่จะกรีธาทัพซึ่งก็คือการจะประมาณศึกประเมินกำลังสถานการณ์เนี่ยที่อยากจะให้แม่ทัพเหล่าทหารทุกคนเนี่ยถือเป็นบทแรกที่ต้องคำนึงถึงและนำมาพิจารณากันครับทั้งนี้เป้าหมายสูงสุดก็เพื่อให้เข้าถึงการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหัวใจของการรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเนี่ยได้ยินมาหลายทีแล้วนะครับคำนี้เพื่อให้เกิดการสูญเสียในบอบช้ำน้อยที่สุดครับแก่บ้านเมืองและกองทัพสิ่งที่ซุนวูต้องการให้พิจารณาและวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนนั้นเรียกว่า5สถานการณ์เงื่อนไขสำคัญก็คือ 1. ความชอบธรรมครับคืออะไรความชอบธรรมหมายถึงอะไรเหตุผลแห่งราชสำนักและราษฎรมีจิตพร้อมกันแห่งการทำศึกมิรู้จักเป็นมิรู้จักตายครับหรือเป้าหมายสำคัญที่เห็นพ้องกันนั่นเองครับนี่ข้อ1นะครับความเป็นธรรมนะข้อ2ลมฟ้าอากาศพอฟังอย่างนี้แล้วนึกถึงยังไงครับขงเบ้งไหม ลมฟ้าอากาศหมายถึงอะไรครับร้อนเย็นหรือว่าอะไรแบบนี้ภาวะความเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากอิทธิพลของธรรมชาติครับการปฏิบัติทางทหารจะทำให้เกิดความเหมาะสมกับฤดูกาลครับ3ครับคือภูมิประเทศหรือสมรภูมิครับในยุคนั้นก็คงจะเป็นภูเขาที่ราบทุรกันดารหรือเปล่าดีเลวหรือไม่อะไรเงี้ยใกล้ไกลหรือเปล่านะครับระยะทางความยากง่ายของพื้นที่ที่จะต้องเดินทัพอะไรแบบนี้ครับสมรภูมินั้นเป็นพื้นที่เปิดหรือพื้นที่ปิดล้อมและโอกาสของความเป็นความตายนั่นเองในยุคปัจจุบันนี้ก็คงจะหมายถึงโลเคชันอะไรแบบนี้นะครับในการทำธุรกิจอะไรเงี้ยเนาะเลือกที่ดีๆก็สามารถเปรียบเทียบได้เหมือนกันเนาะข้อ4ครับการบังคับบัญชาหรือคุณสมบัติแม่ทัพไอ้ข้อนี้แหละสำคัญเลยคุณสมบัติแม่ทัพเนี่ยสำคัญเลยครับหมายถึงผู้นำเนี่ยต้องมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็อย่างรู้ซึ่งปัญญาครับแล้วก็มีแบบว่าพวกอารมณ์แบบเมตตาครับแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ต้องกล้าหาญด้วยครับข้อ5ครับวิธีการจัดระเบียบกองทัพครับหมายถึงการตระเตรียมวางตำแหน่งกำลังกฎเกณฑ์การมอบหมายงานให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ของผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาครับการวางเส้นทางการลำเลียงอาหารได้สม่ำเสมอการลุกการลบแบบมีศักยภาพสูงสุดครับข้อ5นี่ก็ดีครับการมอบหมายงานให้คนที่อยู่ในตำแหน่งนั้นนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะครับทั้ง5สถานการณ์เงื่อนไขมีความสำคัญมากเพราะคือหัวใจในการทำศึกสงครามครับจนมีคำกล่าวไว้ว่าไม่มีแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของโลกที่ไม่เคยได้ยินสาระสำคัญทั้ง5สถานการณ์นี้เลยแม้แต่คนเดียวเอาล่ะทีนี้ก็ชิบหายกันแล้วนะครับใครไม่เคยได้ยินนะที่เป็นผู้นำเนาะและถ้าแม่ทัพคนใดเคยปฏิบัติได้ดีครบถ้วนทุกอย่างใน5สถานการณ์เงื่อนไขนี้ย่อมเป็นผู้กำชัยชนะครับแต่ถ้าแม่ทัพคนใดละเลยย่อมแพ้นะครับแพ้ยับเยินอับอายด้วยครับจากนั้นในตำราพิชัยสงครามซุนวูฉบับนี้ยังมีเพิ่มเติมเพื่อให้การประเมินเปรียบเทียบเกิดประสิทธิภาพและสำเร็จผลแห่งการวิเคราะห์มากขึ้นไปอีก7ประการครับหรือที่รู้จักกันในนามสิ่งต่างๆ7ประการนั่นเองเพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับเพื่อการกำชัยในการชนะทุกศึกสงครามเลยสิ่งต่างๆ7ประการที่ซุนวูพูดถึงคืออะไรบ้างข้อ1ครับราชสำนักดำรงในความชอบธรรมเยี่ยงไรข้อ2แม่ทัพแก่งกล้าเยี่ยงไรข้อ3สภาวะฟ้าดินอำนวยเยี่ยงไรข้อ4กฎระเบียบวินัยกองทัพเป็นเยี่ยงไรข้อ5กองทัพพร้อมเยี่ยงไรข้อ6ทหารกล้าตระเตรียมเยี่ยงไรข้อ7
ตอบแทนและลงโทษเยี่ยงไรถนัดเลยนะครับข้อ 7 ทั้ง 5 สถานการณ์เงื่อนไขและสิ่งต่างๆ7ประการคือหลักแห่งการวิเคราะห์ครับที่ซุนวูเห็นว่าจะมีผลต่อการทำสงครามเป็นอย่างยิ่งที่นักการทหารทุกคนต้องนำข้อมูลสภาพที่เป็นจริงของแต่ละเงื่อนไขสิ่งต่างๆมาพิจารณาอย่างละเอียดครับและต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้กระจ่างและชัดเจนถึงที่สุดครับถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนที่จะเข้าสู่การกำหนดกลยุทธ์ที่จะนำพากองทัพสู่สงครามและชัยชนะนะครับที่ไม่อาจจะมองข้ามไปได้เลยแม้แต่ข้อเดียวครับเพราะสัมพันธ์กันอย่างเป็นหนึ่งเดียวหากขาดข้อใดข้อหนึ่งไปแล้วเชื่อได้ว่ากองทัพนั้นยังไม่พร้อมที่จะลบหรือถ้ายังดันทุลังออกศึกสงครามก็มีสิทธิ์แพ้สูงมากดังที่กล่าวไว้ว่ารู้เขาแต่ไม่รู้เราลบชนะเพียงเสี้ยวครับไม่รู้เขาแต่รู้เราชนะเพียงครึ่งไม่รู้เขาไม่รู้เราลบ100 ครั้งแพ้100 ครั้งครับรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งซึ่งนับแต่บทนี้เป็นต้นไปจะขอนำเปรียบเทียบให้เห็นกันเด่นชัดครับถึงการเอาชนะหัวใจการบริหารคนการสร้างคนให้เกิดศักยภาพสูงสุดเพื่อการบริหารเป็นเลิศไร้เทียมทานครับรวมถึงกลยุทธ์ในการทำธุรกิจที่จะพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จดังที่ทุกท่านตั้งใจและปรารถนาทุกประการครับเงื่อนไขที่1ครับความชอบธรรมหมายถึงเหตุและผลแห่งราชสำนักและราษฎรมีจิตพ้องกันแห่งการทำศึกไม่รู้จักเป็นมีรู้จักตายครับในตำราพิชัยสงครามซุนวูได้กล่าวเรื่องความชอบธรรมเป็นอันดับแรกครับที่ใช้ในการเปรียบเทียบเพื่อประเมินสถานการณ์หรือเงื่อนไขที่จะนำไปสู่หนทางแห่งชัยชนะครับซึ่งเราต้องเข้าใจว่าในยุคนั้นในยุคสมัยของซุนวูนั้นนะครับประเทศจีนยังไม่มีการรวมกันเป็นประเทศที่ใหญ่โตนะครับและเป็นมหาอำนาจเหมือนปัจจุบันนะในยุคที่ประเทศจีนมีการแบ่งเป็นแคว้นๆนะครับที่ทุกท่านเคยดูหนังจีนนะแคว้นใหญ่น้อยกระจายกันไปครับอยู่ในแผ่นดินที่กว้างใหญ่โดยมีเจ้าผู้ครองนครหรือที่เราเรียกกันว่าอ๋องท่านอ๋องนั่นเองนะครับหรือที่เราเคยได้ยินเนาะเป็นผู้ปกครองครับมีการแย่งชิงอำนาจลุกลานกันในหมู่แคว้นต่างๆและแม้แต่ภายในแคว้นเองก็มีการซ่องสุมกำลังเพื่อชิงอำนาจก่อให้เกิดสงครามอยู่ตลอดเวลาครับการทำสงครามในแต่ละครั้งเนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือราษฎรครับประชาชนทั่วไปนี่แหละที่ต้องพบกับภัยสงครามต้องพบกับความอดอยากเดือดร้อนไปทั่วทุกหนแห่งนะครับและผู้ชายที่เป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีต้องถูกเกณฑ์มาเป็นทหารออกรบทัพจับศึกแทนที่จะช่วยครอบครัวอย่างมีความสุขครับถูกต้องเกณฑ์ทหารซะงั้นและคนในแคว้นนั้นมักจะไม่เห็นด้วยกับการทำสงครามทุกครั้งเลยครับฉะนั้นที่ว่าความชอบธรรมในส่วนนี้ซุนวูจึงมุ่งเน้นที่จะสอนแม่ทัพหรือผู้นำต้องมีภาระหน้าที่ที่จะทำให้เหล่าผู้คนในแคว้นนั้นมีความเห็นตรงกันว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำสงครามนะครับรวมถึงจะต้องเป็นความน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันต้องมีเหตุผลและวัตถุประสงค์ร่วมกันนะครับในความชอบธรรมนี้ก็เน้นในจุดที่แบบร่วมกันทำร่วมกันเสมอนะครับไม่ใช่คนเดียวก็เห็นอยู่คนเดียวนะครับเพราะถ้ายังคงมีความคิดที่แตกแยกหรือมองต่างกันก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้นำทัพครับที่จะต้องทำทุกวิถีทางที่จะรวมใจกันนะครับทั้งหมดเข้าด้วยกันเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันครับและจะเป็นเอกภาพในการบัญชาการรบเพื่อให้ได้ชัยชนะถ้าจะเปรียบเทียบแบบไทยๆก็น่าจะเป็นแบบชาวบางละจันที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวประเภทมาด้วยกันไปด้วยกันตายด้วยกันหรือบุกรุกเข้าโจมตีเมืองจันทร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ทหารทุกคนสู้แบบยอมตายยอมทุบหม้อข้าวเพื่อที่จะยึดเมืองจันทบุรีให้ได้ไม่มีคำว่าแพ้อย่างเด็ดขาดครับในหนังสือบอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบแบบไทยเนี่ยเอาจริงๆสามารถเปรียบเทียบแบบไทยๆได้หลายสถานการณ์นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าอ่านตามหนังสือดีกว่าหากนำมาประยุกต์ใช้สำหรับในเรื่องของคนและการบริหารคนนั้นความชอบธรรมมีความหมายที่ครอบคลุมได้หลายประการคือการมีเป้าหมายมีพันธกิจวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายทัศนคติวิสัยทัศน์นะครับนโยบายและหลักความคิดหลักการทำการร่วมกันและตรงกันอะไรแบบนี้ครับนี่เป็นเหตุผลสำคัญครับที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลเห็นพ้องต้องกันครับเข้ามาร่วมกันประกอบธุรกิจหนึ่งหรืองานหนึ่งให้บรรลุสำเร็จครับซึ่งจะขอแนะนำตัวอย่างนะครับขององค์กรหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากในการทำธุรกิจครับที่หลายคนมองว่าเป็นมหัศจรรย์ทางธุรกิจเลยทีเดียวองค์กรที่ว่านี้คือที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นครับร้านอิ่มสะดวกเป็นอันดับ1ของไทยและอันดับ3ของโลกนั่นเองนะที่ผมอ่านหนังสืออยู่ปัจจุบันไม่รู้สถิติแน่นอนนะครับเป้าหมายในการทำธุรกิจของเซเว่นอีเลฟเว่นร้านอิ่มสะดวกซื้อนะครับอันดับ1ของเมืองไทยการเริ่มดำเนินธุรกิจการค้าปลีกยุคใหม่ของเซเว่นอีเลฟเว่นนั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนยึดหลักการดำเนินธุรกิจด้วยความจริงใจซื่อสัตย์สุจริตและไม่หวังผลกำไรเกินควรครับอีกทั้งดำรงความเป็นองค์กรที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาวิถีไทยให้ดำเนินไปอย่างมีคุณค่าครับประโยคข้างบนนี้คือคำกล่าวของคุณก่อศักดิ์ครับประธานกรรมการบริหารและประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CPO จำกัดมหาชนครับที่ได้กล่าวถึงจุดมุ่งหมายสำคัญในการดำเนินธุรกิจของ 7-Eleven ครับตั้งแต่เมื่อครั้งแรกเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเลยและด้วยจุดมุ่งหมายที่วางไว้อย่างมั่นคงนี้นั่นเองครับ
ทำให้7 e เ e ่ e อก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จปัจจุบันนะครับมีมากกว่า 5,300 สาขาครับในหน้าที่ผมอ่านปัจจุบันคงมากกว่านี้แล้วนะครับด้วยยอดขายกว่าแสนล้านถือเป็น7 e เ e ่ e อันดับ3ของโลกที่มีสาขามากที่สุดเลยรวมถึงมีรางวัลมากมายที่ได้รับทั้งในต่างประเทศในฐานะองค์กรดีเด่นต่างๆครับซึ่งมาจากวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ถือเป็นหลักวางไว้คือเราให้บริการความสะดวกสบายกับทุกชุมชนครับและปรัชญาองค์กรใครไม่รู้จักปรัชญาองค์กรของ7 e เ e ่ e นะครับเราปรารถนารอยยิ้มจากลูกค้าด้วยทีมงานที่มีความสุขเพื่อเดินไปสู่พันธกิจที่วางไว้ว่ามุ่งสร้างความผูกพันกับลูกค้าด้วยการสรรหาสินค้าและบริการที่มีคุณภาพภายใต้การบริหารงานแบบกลมกลืนครับพร้อมทั้งสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับสังคมและชุมชนครับตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นจากเป้าหมายที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นทำให้คณะผู้บริหารและพนักงานทุกคนของ7 e เ e ่ e นะครับได้ทำทุกวิถีทางด้วยความมุ่งมั่นได้ทำทุกวิถีทางนี่ผมเห็นชัดเลยนะครับเข้า7 e เ e ่ e พนักงานนี่ทำทุกอย่างจริงๆนะครับเก่งจริงๆนะครับทำทุกวิถีทางจริงๆที่จะค้นหาและตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับแม่ฉลาดไหมครับอนาคตด้วยเห็นไหมไม่ปัจจุบันอย่างเดียวโดยเน้นความสะดวกซื้อและบริการที่เป็นเลิศครับด้วยเครือข่ายที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพและพันธมิตร7 e เ e ่ e ด้วยยึดหลักร่วมกันว่าข้อ1ครับบริษัทจะให้บริการลูกค้าผู้มีความต้องการจะสะดวกซื้อโดยการเสนอสินค้าและบริการที่มีคุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการครับข้อ2บริษัทจะสร้างทีมงานที่มีจิตสำนึกด้านการบริหารมีความจงรักภักดีต่อองค์กรมีขวัญกำลังใจด้วยการมีคุณภาพชีวิตการทำงานที่ดีครับข้อ3บริษัทจะร่วมสร้างอนาคตของชาติด้วยการสนับสนุนศึกให้เด็กและเยาวชนเป็นคนเก่งคนดีมีความสุขข้อ4บริษัทจะเป็นผู้แสวงหาและนำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้เป็นเครื่องมือครับในการบริหารงานให้ครบทุกด้านอย่างสมบูรณ์ครับข้อ5ครับบริษัทจะสร้างองค์กรคุณภาพให้ก้าวทันกระแสการเปลี่ยนแปลงสู่ธุรกิจใหม่ครับนี้ถือเป็นกรอบที่7 e เ e ่ e ดำเนินตามมาอย่างเคร่งครัดครับแต่การมีเป้าหมายที่ชัดเจนขององค์กรร่วมกันนี้ได้เคยถูกสั่นคลอนมาโดยตลอดครับโดยสื่อมวลชนบางฉบับที่ขาดความเข้าใจลึกซึ้งถึงธุรกิจการค้าปลีกยุคใหม่ที่ได้ออกมาเขียนด้วยความคิดของตนเองว่าการเข้ามาของ7 e เ e ่ e เป็นการทำลายล้างร้านค้าปลีกดั้งเดิมหรือโชว์หวยในอดีตหรือเปล่าซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงไปสักหน่อยนะครับการกล่าวหาแบบนี้เหมือนสงครามเลยที่ผู้นำและพนักงานทุกคนของ7 e เ e ่ e ต้องต่อสู้และเอาชนะให้ได้เท่านั้นครับหากจะมองด้วยความเป็นจริงแล้วในช่วง20 ปีกว่าที่ผ่านมาสังคมไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับซึ่งเป็นไปตามกระแสของโลกทำให้วิถีชีวิตของคนไทยนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปตามแบบเป็นเรื่องปกติครับต้องเปลี่ยนอยู่แล้วมีกระแสไงและในเกือบทุกครอบครัวยุคสมัยนี้นะครับที่ต้องพยายามดิ้นรนให้มากขึ้นในการประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้เวลาในการจับจ่ายใช้สอยน้อยลงจึงต้องใช้เวลาให้มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันครับใน1วันนั้นคนส่วนมากจะอยู่นอกบ้านมากกว่าครับทำให้ร้านโชว์หวยหรือร้านค้าปลีกดั้งเดิมมักจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นต้องขาดลูกค้าเป็นจำนวนมากเพราะผู้คนส่วนมากก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้นหากจะพูดกันตามหลักความเป็นจริงแล้วนับตั้งแต่7 e เ e ่ e เข้ามาเปิดบริการทำให้ร้านโชว์หวยนั้นตื่นขึ้นมาทันโลกครับและก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีโชว์หวยมากมายที่ปรับตัวปรับกลยุทธ์และประสบความสำเร็จมากมายด้วยซ้ำครับที่เด่นชัดสุดก็คือโครงการที่เข้าไปช่วยการจัดอบรมสัมมนาร้านโชว์หวยอย่างต่อเนื่องโดยผู้บริหารมืออาชีพระดับสูงหลายท่านเพื่อช่วยยกระดับการทำงานให้มีประสิทธิภาพคงจะสวนทางกับคำกล่าวหาลอยๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีครับรวมถึงหากคนที่รู้จริงด้านการค้าจะรู้ดีว่า7 e เ e ่ e นั้นไม่ใช่คู่แข่งของร้านโชว์หวยเลยเพราะหัวใจหลักของ7 e เ e ่ e มุ่งเน้นไปที่บรรดาอาหารและของใช้ในบ้านที่มีผู้บริโภคที่อาจจะขาดมือและมาหาซื้อที่ร้านได้อะไรแบบนี้24 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ที่มีการวางขายในจำนวนต่อชิ้นไม่มากที่ในยุคนี้ก็เน้นไปที่อาหารและก็พร้อมกินเสียด้วยซ้ำรวมถึงราคาสินค้าใน7 e เ e ่ e เนี่ยแม่งแพงรวมถึงราคาสินค้าใน7 e เ e ่ e เนี่ยแพงกว่าสินค้าในร้านโชว์หวยด้วยซ้ำและการตั้งร้านค้าของ7 e เ e ่ e ทุกสาขานั้นจะเน้นทำเลทองตามถนนหรือชุมชนใหญ่ๆไม่ได้ไปอยู่ในหมู่บ้านเลยตามตอกซอกซอยแต่อย่างใดก็ไม่มีนะครับหากจะมองกันลึกๆแล้วการที่ร้านโชว์หวยพบกับการล่มสลายนั้นเป็นจำนวนมากนั้นก็ยังมีอีกหลายสาเหตุหลายปัจจัยครับเช่นการเข้ามาของห้างดิสคาวน์สโตร์ยักษ์ใหญ่ที่ต่างชาติลุกเข้ามาในธุรกิจอย่างหนักตั้งแต่ปี 2540 นู่นโดยใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเช่นการลดราคามากกว่าการทำระบบสมาชิกมีการผูกพันการทำโฆษณาอย่างมีประสิทธิภาพการกระจายสาขาทุกมุมเมืองและยังขยายลงไปในไซส์ขนาดเล็กครอบคลุมไปทั่วเมืองไทยการไม่เอื้ออำนวยในด้านกฎหมายค้าปลีกที่ภาครัฐกำลังเร่งแก้ไขความไม่เป็นธรรมนี้ยังล่าช้ามากไม่ทันการไม่ปรับตัวเข้ากับสังคมที่เปลี่ยนแปลงของร้านโชว์หวยบางรายที่ยังคงยึดติด
กับการค้าเก่าๆตั้งแต่ในอดีตที่ยังคงเชื่อว่าร้านของตนนั้นยังสามารถกุมหัวใจของลูกค้าได้ถึงแม้จะมีสินค้าที่เก่าหรือไม่ตรงยุคสมัยไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้าการบริหารจัดการภายในร้านมักจะยึดตัวเองหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลครับเอาความไม่ชอบส่วนตัวมาเป็นที่ตั้งลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อจะชอบหรือไม่ชอบไม่ค่อยจะสนใจเลยรวมถึงการบริการที่ไม่พัฒนาของตนเองและการบริการตามขึ้นมาซึ่งบางรายอาจจะยังขาดความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ดำเนินธุรกิจการค้าปลีกและค้าส่งในยุคใหม่ต้องเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งถ้าร้านโชว์หวยรายใดไม่มีความเข้าใจและพัฒนาควบคุมไปกับวิถีชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วไซต์ธุรกิจเหล่านั้นจะล่มสลายไปเองโดยที่อาจจะไม่ต้องมีคู่แข่งหรือใครคอยทำลายด้วยซ้ำประเภทแพ้ภัยตัวเองโดยไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยสำคัญมากที่ร้านโชว์หวยล่มสลายในวันนี้ซึ่งพูดตามความจริงที่เห็นนะครับไม่ได้มาเขียนยกยอเซเว่นอีเลฟเว่นแต่อย่างใดการเข้ามาของเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยพอดีครับด้วยวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของคุณธนินทร์ เจรวนนท์นะครับผู้นำแห่งเครือ CP ที่เดินไปต่างประเทศบ่อยครั้งครับและเห็นกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกอีกทั้งยังเชื่อว่ากระแสเหล่านั้นจะต้องมาถึงเมืองไทยแน่นอนจึงตัดสินใจนำเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านโชว์หวยติดแอร์เลยครับยี่ห้อนี้เข้าสู่เมืองไทยภายใต้ร่มเงาของเครือ CP ครับซึ่งในขณะนั้นธุรกิจค้าปลีกใหม่นี้ก็มีหลายธุรกิจได้นำเข้ามาเปิดหลายยี่ห้อด้วยกันก่อนหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับแต่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จเท่าครับเรื่องนี้น่านำมาเป็นกรณีศึกษาเช่นกันเนาะในช่วงสมัยแรกนั้นเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นของใหม่สำหรับคนไทยแม้จะได้รับความนิยมพอสมควรแต่ก็เจอปัญหามากมายครับโดยเฉพาะการขยายสาขานะครับการบริหารสินค้าคงคลังอะไรอย่างเงี้ยพนักงานประจำร้านนะครับแต่เมื่อคุณก่อศักดิ์เนี่ยได้ถูกดึงตัวมาบริหารเนี่ยก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับและด้วยการทำงานที่มีเป้าหมายและอุดมการณ์ที่เด่นชัดนะครับรวมกับฝีมือในการบริหารงานสไตล์ตะวันออกประสานตะวันตกจึงทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเคียงคู่กับสังคมไทยครับซึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็ได้พิสูจน์ถึงการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำธุรกิจดังกล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับแม้จะถูกโจมตีบ่อยครั้งมาจากสังคมการค้าปลีกทุกรูปแบบในฐานะร้านอิ่มสะดวกอันดับหนึ่งของไทยนะครับในฐานะร้านอิ่มสะดวกอันดับหนึ่งของไทยนะครับแม่ถ้าผมเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงอยากจะแบบขอพูดในฐานะกาแฟอันดับหนึ่งของไทยขอพูดในฐานะร้านแอร์อันดับหนึ่งของไทย คงจะเท่น่าดูนะครับในฐานะร้านอิ่มสะดวกอันดับหนึ่งของไทยที่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จทางธุรกิจมากที่สุดจนกลายเป็นตำนานหน้าหนึ่งของวงการธุรกิจการค้าปลีกของเมืองไทยที่ถูกยกย่องว่าเป็นหัศจรรย์ค้าปลีกยุคใหม่ครับด้วยความมุ่งมั่นของเหล่าพนักงานทุกคนภายใต้การมีจุดเป้าหมายร่วมกันนะครับหรือความชอบธรรมที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นเองครับในตำราพิชัยสงครามซุนวูนนะครับเปรียบเทียบกับข้อนี้ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะอีกทั้งเชื่อได้ว่าเซเว่นอีเลฟเว่นภายใต้การนำของคุณก่อศักดิ์นะครับเจ้าของรางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยม Best CEO Award ครับประเภทตลาดหลักทรัพย์ประจำปี 2010 นะครับและอีกหลายรางวัลคนนี้นะครับที่ในปัจจุบันผมไม่ทราบจริงเพราะว่าอ่านตามหนังสือเท่านั้นเนาะใครที่ทราบก็เขียนบอกไว้ได้นะครับคงไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความสำเร็จที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เท่านั้นครับแต่ยังคงพากองทัพที่ชื่อเซเว่นอีเลฟเว่นเดินลุดหน้าเติบโตไปอย่างไม่หยุดยั้งครับด้วยสินค้าและบริการที่มีคุณภาพภายใต้การบริหารงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพด้วยระบบงานที่ทัดเทียมระดับสากลและคนคุณภาพครับตามแนวทางเป้าหมายที่ชัดเจนต่อไปอย่างแน่นอนมากขึ้นครับสำหรับองค์กรใดหน่วยงานใดหรือการที่จะทำธุรกิจใดก็ตามขอโปรดอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก่อนที่จะร่วมกันทำการใดก็ตามซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเหนืออื่นใดต้องมีเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์พันธกิจอุดมการณ์ที่ชัดเจนร่วมกันเป็นเข็มทิศในการทำธุรกิจเพื่อไม่ให้ผิดทิศทางครับซึ่งทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วครับโอ้โหคำนี้เด็ดจริงๆครับฟังอีกทีทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วครับเพราะว่าถ้าเรามีทิศทางที่ถูกต้องเนี่ยเราไปช้าหรือเร็วเนี่ยยังไงมันก็ถูกเนาะแต่ถ้าเร็วเนี่ยแล้วผิดทางเนี่ยมันเร็วไปก็เท่านั้นนะและเพื่อหล่อหลอมให้พนักงานทุกคนเกิดความสมัครสามัคคีนะครับและช่วยนำพาองค์กรนั้นไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สมกับความตั้งใจเหมาะอย่างยิ่งในการทำธุรกิจการค้ายุคใหม่ที่ต้องพบกับการแข่งขันสูงทุกชั้นเชิงและเล่ห์เหลี่ยมที่คู่แข่งถล่มเข้ามารวมถึงต้องเร่งพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งแล้วพลังแห่งความสามัคคีการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวหรือเรียกกันในปรัชญาธุรกิจว่า all for one one for all นั้นสำคัญมากเพราะพลังแห่งความสามัคคีเกิด
ขึ้นที่ใดณที่แห่งนั้นจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามมาอย่างแน่นอนครับต่อไปเงื่อนไขที่2สภาวะแห่งอากาศหรือหมายถึงดินฟ้าอากาศนะครับซุนวูเนี่ยกล่าวถึงเรื่องลมฟ้าอากาศเป็นเรื่องที่2ครับที่บรรดานักการทหารในควรใช้ในการเปรียบเทียบเพื่อประเมินก่อนที่จะลงมือทำสงครามเพราะความเป็นจริงในธรรมชาติที่ปกติลมฟ้าอากาศนั้นเป็นไปตามฤดูกาลของมันครับและมีเหตุผิดปกติวิสัยอยู่เสมอครับซึ่งส่วนมากจะมีเขาลางบอกเหตุให้เห็นก่อนจะเกิดวิกฤตการณ์เปลี่ยนผันไปจากเดิมที่เคยเป็นครับซึ่งนักการทหารไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันต้องทราบถึงสถานการณ์ลมฟ้าอากาศในช่วงที่ทำสงครามว่าเป็นเช่นไรเพราะเรื่องลมฟ้าอากาศถือเป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากครับสงครามในอดีตมากมายที่ธรรมชาติเข้ามาเป็นตัวแปรครับที่พลิกสถานการณ์จากชนะมาเป็นแพ้และดูจากที่เหมือนจะแพ้แน่นอนกลับมาชนะได้สมัยโบราณที่ปรึกษาทางการทหารหรือเรียกกันว่ากุนซือนั้นจะมีความสามารถในการทำนายเหตุการณ์ธรรมชาติดังกล่าวจนเรียกว่าผู้อย่างรู้ฟ้าดินครับซึ่งมาจากสถิติและการเฝ้าสังเกตความเป็นไปในสิ่งแวดล้อมต่างๆก่อนที่จะมีลมฟ้าอากาศตามปกติหรือแปรปรวนครับในทางสงครามธุรกิจการค้าแล้วที่ว่าลมฟ้าอากาศควรจะหมายถึงบรรยากาศช่วงเวลาหรือจังหวะในการลงทุนครับสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยหรือผลเสียต่อการลงทุนทั้งในต่างประเทศและในประเทศครับรวมทั้งตลาดและพลังการซื้อของกลุ่มเป้าหมายในการทำธุรกิจที่ผู้นำควรจะเฝ้าติดตามดูอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกันรวมถึงภาวะทางการเมืองที่สงบนิ่งหรือมีลักษณะที่แปรปรวนไปมาตลอดเวลาต้องรู้อย่างแน่ชัดว่ากลุ่มผู้มีอำนาจทางการเมืองในเวลานั้นเป็นกลุ่มใดครับที่มักมีการเปิดใช้นโยบายการค้าที่แตกต่างกันและยังมีทิศทางการค้าของโลกมาชี้นำหรือที่เรียกกันว่าเทรนด์ของโลกครับเช่นในระยะเวลาหนึ่งสินค้าประเภทอุตสาหกรรมเครื่องยนต์มาแรงในขณะอีกห่วงเวลาหนึ่งสินค้าแบบ IT มาแรงอะไรเงี้ยสินค้าเกษตรหรือสินค้าเพื่อสุขภาพกลับได้รับความนิยมรวมถึงภาวะเศรษฐกิจของโลกที่พลิกผันตลอดเวลาจนมีนักเศรษฐศาสตร์ของโลกได้กล่าวถึงวงจรเศรษฐกิจโลกที่ขึ้นและลงในทุก7ปี10ปีหรือ15ปีแล้วแต่ธุรกิจนั้นแต่อย่างไรก็ตามเมื่อลงจนถึงที่สุดก็ตกลงไปไม่ได้อีกแล้วนะครับก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเหมือนกันครับในเส้นทางที่ขึ้นและตรงนี้แหละสำคัญมากที่นักธุรกิจต้องรู้และใช้โอกาสให้เป็นครับการดูทิศทางลมนั้นจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจที่จะลงทุนครับการค้าแบบหนึ่งนั้นเหมาะสมกับห่วงเวลาของมันขอเรียนให้ทราบความจริงอย่างหนึ่งว่าในโลกนี้ไม่มีสินค้าตัวใดที่ได้รับความนิยมตลอดกาลครับทุกสินค้ามันมีช่วงเวลาของมันผู้ที่ต้องการชัยชนะไม่ว่าจะแบบถาวรหรือแบบฉับพลันควรไตร่ตรองให้ดีนะครับดูให้ถี่ถ้วนก่อนเนาะแต่ในทางการเอาชนะใจคนและการบริหารคนนั้นหมายถึงการรู้จักคนในทุกแง่มุมนะครับที่ต้องรู้จักธรรมชาติและความต้องการทั้งหมดของคนไม่ว่าจะนิสัยใจคอความสามารถพรสวรรค์ความซื่อสัตย์ความขยันขันแข็งความต้องการพื้นฐานที่ทุกคนนั้นมีรวมถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตก่อนที่จะนำคนเหล่านั้นมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรครับ CEO ผู้บริหารและผู้นำในทุกระดับรวมถึงผู้ที่มีหน้าที่ในการสร้างคนคุณภาพสู่องค์กรครับต้องรู้ถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเพื่อที่จะจำแนกคนทั้งหลายนั้นให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมครับทั้งนี้เพื่อนำคนคุณภาพเหล่านั้นมาสร้างศักยภาพสูงสุดขององค์กรครับดังที่นักบริหารด้านทรัพยากรของมนุษย์องค์กรชั้นนำทั่วโลกรู้จักกันดีในคำว่าคุณภาพสร้างคนคนคุณภาพสร้างองค์กรครับเราจะมาดูตัวอย่างของการสร้างคนคุณภาพคนเก่งในองค์กรของเครือ CP กันว่ามีเคล็ดลับอะไรถึงได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรชั้นนำที่มีแต่คนเก่งมาทำงานมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยเคล็ดลับการสร้างคนเก่งสไตล์เจ้าสัวธนินทร์ เจรวนนท์ผู้นำแห่งเครือ CP ครับในเรื่องนี้คุณธนินทร์ เจรวนนท์ผู้นำแห่งเครือ CP นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าสัวไร้เทียมทานของเมืองไทยที่มีบริษัทในเครือมากกว่า200บริษัทน่าจะมากกว่าด้วยนะครับณปัจจุบันเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกมีมูลค่าการตลาดหลายแสนล้านครับและพนักงานร่วมกันหลายแสนคนได้เผยถึงเคล็ดลับในการสร้างคนเก่งให้กับองค์กรที่น่าสนใจมากเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างมากต่อธุรกิจนะครับต่อองค์กรของธุรกิจที่ท่านผู้ฟังกำลังฟังอยู่ด้วยเนาะการสร้างคนเก่งสไตล์เจ้าสัวแห่งเครือ CP นะครับข้อ1ต้องให้อำนาจครับเพราะคนเก่งต้องมีเวทีมีอำนาจสำหรับใช้ในการแสดงความสามารถครับข้อ2ต้องให้เกียรติครับเพราะนอกจากการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่แล้วคนเก่งต้องได้รับการยอมรับครับข้อ3ต้องให้ผลตอบแทนที่ดีหรือเงินครับซึ่งก็คือผลตอบแทนที่สูงจูงใจพร้อมขอให้ผู้นำกลุ่มธุรกิจต่างๆเร่งดำเนินการสร้างและพัฒนาคนเก่งให้แก่เครือ CP ด้วยเพราะ CP จะยิ่งใหญ่ได้ต้องสร้างคนถ้าไม่มีคนเก่งเราก็ไม่สามารถชนะในตลาดโลกได้ครับนอกจากนี้คุณธนินทร์ยังบอกกับผู้บริหารระดับสูงของ CP ว่าจะต้องใช้กลยุทธ์นะครับในการสร้างคนโดยหนึ่งในวัฒนธรรม CP ที่สำคัญก็คือต้องโปรโมทผู้ใต้บังคับบัญชา
โดยเฉพาะการสร้างคนที่เก่งกว่าตัวเองขึ้นมาครับตรงนี้แหละสำคัญมากสร้างคนที่เก่งกว่าตัวเองนะครับโดยยกตัวอย่างที่คุณธนินเคยได้รับโอกาสนั้นจากนายจรัญและนายมนตรีเจรวนนท์ผู้เป็นพี่ชายและผู้บริหารสูงสุดในอดีตครับนอกเหนือจากนี้เครือ CP ยังมีนโยบายเร่งพัฒนาคนเก่งและสร้างผู้นำรุ่นใหม่โดยศึกษาต้นแบบจากองค์กรระดับโลกที่ประสบความสำเร็จพร้อมกันนี้ได้ดำเนินโครงการนี้จะตั้งศูนย์ฝึกอบรมผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์ครับก็คือ Leadership Center นะครับได้ตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคคลในระดับผู้บริหารและพนักงานขององค์กรครับทั้งในประเทศและสาธารณรัฐประชาชนจีนครับและหลักการหนึ่งที่คุณธนินใช้ในการสร้างคนมาตลอดเวลาอย่างยาวนานที่ได้รับการยอมรับกันมากก็คือเลือกคนให้ถูกใช้คนให้เป็นครับโดยคุณธนินได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าผมอยากจะขอย้ำว่าหลักการของเครือ CP ในการเลือกสรรผู้ที่จะมาร่วมงานด้านการบริหารประการแรกนะครับจะต้องเลือกผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงประการที่2จะต้องเลือกผู้ที่มีความขยันครับประการที่3จะต้องเลือกผู้ที่มีความอดทนครับและ4ครับจะต้องเลือกผู้ที่มีความพยายามสูงครับจะต้องเลือกผู้ร่วมงานที่ไม่เห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้ครับนอกจากคุณสมบัติทั้ง5ประการนี้แล้วคุณธนินยังเห็นว่าการที่คนเราจะเก่งจะเจริญได้นั้นจะต้องมีองค์ประกอบคือ 1. ต้องมีโอกาสครับ 2. ต้องมองจุดเด่นของผู้อื่นครับ 3. ต้องเป็นคนมีจิตใจให้อภัยไม่อาฆาตครับ 4. ต้องหาปมด้อยของตนเองครับ 5. ต้องรู้จักเสียเปรียบครับที่ผ่านมาทุกคนจะทราบดีว่านโยบายของ CP คือตลาดของทั่วโลกเป็นของ CP วัตถุดิบของทั่วโลกเป็นของ CPเพราะเราสามารถขายของไปทั่วโลกไม่ว่าจะที่ไหนก็เป็นตลาดของ CP ส่วนที่ว่าวัตถุดิบของโลกก็จะเป็นของ CP นั้นหมายถึงเครือ CP สามารถหาวัตถุดิบได้จากทุกแห่งที่มีต้นทุนเหมาะสมไม่จำเป็นว่าต้องซื้อจากประเทศไทยประเทศเดียวครับสำหรับวันนี้ผมขอเพิ่มอีกตัวว่าคนเก่งของโลกเป็นของ CP ที่ผมกล้าพูดคำนี้เพราะเครือ CP อยู่1ใน500บริษัทชั้นนำของโลกเราเคยอยู่ในอันดับที่200กว่าพอวิกฤตเศรษฐกิจอันดับเราก็แบบตกไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่1ใน300พอเจอไข้หวัดนกก็เจอวิกฤตอีกก็ตกไปอยู่300นู่นถ้าเราไปเชิญคนเก่งๆในโลกนี้ก็ไม่ใช่แค่เงินเดือนอย่างเดียวเราให้เงินเดือนสูงเขาก็อาจจะไม่มานะครับไม่เกี่ยวนะด้วยเหตุผลว่าเขาดูว่าบริษัทนี้มีวัฒนธรรมอย่างไรเชื่อถือได้หรือไม่ครับดังนั้นแม้ว่าเราให้เงินเดือนสูงๆเขาออกมาอยู่กับเราแต่ไปพูดกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่รู้จักไม่มีใครเข้าใจว่าบริษัทนี้คือใครแต่ถ้าถูกถามว่าคุณอยู่บริษัทไหนตอบว่าอยู่เครือโภคภัณฑ์นะครับบริษัทนี้อยู่1ใน500บริษัทชั้นนำของโลกถ้าเขามาอยู่เขาก็มีเกียรติยินดีที่จะมาครับวันนี้เราพูดได้ว่าคนเก่งในทั่วโลกนี้เรามีโอกาสได้ไปเชิญมาเนี่ยเราต้องเชิญคนเก่งเข้ามาเสริมในจุดที่เราไม่มีความสามารถเพราะถ้ารอสร้างคนเราอาจเสียเวลาหรืออาจใช้เวลา10ปีถึงจุดนั้นโอกาสก็ผ่านไปแล้วครับธุรกิจจะดำเนินไปได้ขยายตัวได้ดีหรือไม่หรือธุรกิจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ล้วนขึ้นอยู่กับบุคลากรหรือคนในองค์กรครับเนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างมาจากคนเงินก็มาจากคนเทคโนโลยีก็มาจากคนผมถือว่าคนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่ล้ำค่าที่สุดเลยครับเป็นหัวใจของทุกองค์กรครับเราจึงต้องมีคนที่มีความรับผิดชอบสูงมีความมานะพยายามมีความรู้ความสามารถและมีความซื่อสัตย์สุจริตในองค์กรมากๆครับจึงจะสามารถนำพาองค์กรหรือบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้ครับแม้ว่าการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราต้องอาศัยจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมครับมีการบริหารจัดการมีแบบประสิทธิภาพสูงครับแต่องค์ประกอบเหล่านั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากว่าองค์กรขาดบุคลากรที่มีคุณภาพครับผมต่อสู้มาตั้ง10ปีในสมัยนั้นบ้านเรายังไม่มีวิชาการเทคโนโลยีทางด้านนี้เลยเราต้องเริ่มต้นสร้างคนครับเพราะหากไม่มีคนเสียแล้วทุกอย่างเราก็ต้องใช้เวลา2ปีในการสร้างผู้จัดการฟาร์มผู้จัดการระดับบริหารที่จะต้องรู้ลึกซึ่งต้องไม่ต่ำกว่า6ปีในเรื่องการตลาดการค้าหากมีประสบการณ์ความสามารถเต็มตัวต้องใช้เวลาถึง10ปีเลยครับเคล็ดลับการสร้างคนเก่งของเครือ CP นั้นได้สร้างคนคุณภาพครับเขาสร้างคนคุณภาพออกมามากมายนะครับที่ไปขับเคลื่อนให้เครือ CP ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่ผู้นำนั้นมีความเข้าใจถึงธรรมชาติของคนครับเป็นอย่างดีและลึกซึ้งมากด้วยถึงแม้จะมีคนจำนวนมากมายที่เข้าร่วมงานกับเครือ CP ก็ตามเรื่องของการเข้าใจถึงสภาวะจิตใจที่เปรียบได้กับการเปลี่ยนแปลงดังสภาวะของธรรมชาตินั้นถึงแม้ธรรมชาตินั้นบางครั้งอาจจะคาดเดาได้ยากก็ตามแต่ทว่าคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงในความพยายามของคนที่ต้องอยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืนถูกไหมรวมถึงสามารถที่จะใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ได้องค์กรใดก็ตามหากรู้จักธรรมชาติของคนและควบคุมคนอยู่ในกำมือได้สามารถควบคุมทิศทางและคุณภาพของคนนั้นได้อย่างอยู่หมัดแล้วว่ากันว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนั้นอยู่ที่คนทั้งสิ้นครับถ้ายิ่งมีคนดีคนเก่งคนคุณภาพเท่าใดองค์กรหรือหน่วยงานนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองครับเพราะเมื่อคุณภาพสร้างคนคนคุณภาพก็สร้างองค์กรเช่นกันครับเงื่อนไขที่3ครับ
สมรภูมิครับหลังจากได้พิจารณาถึงสถานการณ์2ประการแรกไปแล้วครับ1คือความชอบธรรม2คือสภาวะอากาศแล้วซุนวูได้กล่าวถึงเรื่องประการที่3ครับเป็นเรื่องที่สำคัญต่อมาก็คือสมรภูมิเนี่ยภูเขาเป็นที่ราบเป็นทุรกันดารหรือสมบูรณ์เป็นดีหรือเลวใกล้หรือไกลครับคำว่าสมรภูมิในตำราวิชัยสงครามซุนวูนั้นหมายถึงพื้นที่ครับพื้นที่ที่จะทำการรบตัดสินแพ้หรือชนะครับถ้าเราเคยดูสามก๊กเราจะเห็นโอ้โหเลือกหุบเขาตรงนั้นดีกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่นักการทหารต้องทราบเป็นอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะพื้นที่รบครับที่ทหารจะต้องแบบเข้าไปรบอะไรแบบนี้มีสภาพภูมิประเทศเป็นเยี่ยงไรครับพื้นที่เป็นภูเขาสูงหรือเป็นที่ราบอยู่ใกล้หรือไกลจากเมืองที่ตั้งอะไรแบบนี้พื้นที่กว้างใหญ่หรือว่าแคบที่จะใช้แบบเป็นสถานที่เผด็จศึกได้หรือเปล่านะครับจุดที่บังคับฆ่าศึกให้อยู่ในพื้นที่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะข้อมูลทั้งหมดนี้จะต้องรู้ซึ้งรู้ลึกรู้จริงอย่างละเอียดครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการเตรียมกองทัพเตรียมอาวุธที่ใช้การบำรุงขนส่งเสบียงเพื่อนำมาเป็นข้อมูลสำคัญในการกำหนดกลยุทธ์การรบแบบแผนใดที่สามารถพิชิตศึกได้เด็ดขาดอะไรแบบนี้ในอดีตนั้นกุนซือทางทหารจะมีแผนที่ของเมืองอื่นด้วยครับซึ่งอาจจะได้มาหลากหลายวิธีนะครับทั้งคนส่งไปสำรวจบ้างเปิดเผยหรือว่าส่งสปายอะไรแบบนี้สำหรับในการทำสงครามธุรกิจการค้าแล้วสมรภูมิมีความหมายหลายประการคือเป็นทั้งพื้นที่การขายหรือตำแหน่งการตลาดครับซึ่งจะเป็นที่กำหนดผลหรือตัดสินผลในการทำธุรกิจนั้นๆเลยทีเดียวและในสินค้าและการบริการหรือธุรกิจบางตัวนั้นอาจจะมีหลายๆพื้นที่ในการทำธุรกิจนั้นๆเหมือนดังเช่นสงครามใหญ่นั้นต้องมีหลายสมรภูมิที่ลบกันอะไรแบบนี้จนมีคำกล่าวถึงวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของนักการตลาดยุคเก่าที่เตือนใจนักการตลาดรุ่นใหม่ว่าชนะในสมรภูมิแต่แพ้สงครามโอ้โหหมายความว่าการทุ่มกำลังมากเกินไปเพื่อยึดพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งถึงจะชนะในพื้นที่นั้นก็จริงแต่แพ้ในอีกหลายสมรภูมิสรุปผลโดยรวมแล้วจึงแพ้สงครามการตลาดอย่างย่อยยับครับตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดคือการถอนตัวของคาฟูครับห้างค้าปลีกข้ามชาติที่ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกที่ผลประกอบการในประเทศไทยและในเอเชียบางประเทศไม่ดีครับซึ่งถือว่าแพ้ในบางสมรภูมิเท่านั้นผู้นำองค์กรคาฟูรู้ดีว่าต่อไปเนี่ยสู้ไม่ได้แล้วครับบอบช้ำขายกิจการเลยครับขายกิจการที่ไม่ดีให้คนอื่นไปก่อนนะครับที่จะพบกับความเสียหายหนักกว่านี้ครับแต่อย่างไรก็ตามผลกำไรโดยรวมทั้งโลกของคาฟูยังดีเยี่ยมครับจึงยังชนะสงครามทั้งหมดอยู่ดีครับนักการตลาดและผู้ประกอบการต้องมีวิสัยทัศน์และมองภาพรวมของธุรกิจของตนให้ชัดเจนครับเพราะบางพื้นที่บางตลาดอาจช่วยให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าอีกพื้นที่หนึ่งหรือสินค้าตัวหนึ่งที่เหมาะสมกับพื้นที่นี้หรือไม่เหมาะกับพื้นที่นี้และกว่าจะทราบผลทางการตลาดต้องใช้เวลาและกลยุทธ์ในการวางสินค้าและรูปแบบเพื่อขยายผลแห่งความสำเร็จในการยึดพื้นที่การขายหรือตำแหน่งการตลาดนั้นถ้าไม่ใช่หรือผลออกมาไม่ดีขอให้อย่าไปฝืนดันทุลังเพราะจะมีแต่พ่ายแพ้ครับสู้หาช่องทางใหม่วิธีการใหม่ตลาดใหม่ซึ่งน่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นกันได้เด่นชัดก็คือการเลือกวางตำแหน่งการตลาดของเบียร์ช้างของเจ้าสัวเจริญนะครับหรือจอมราชันแห่งวงการน้ำเมาที่เมื่อตัดสินใจลุกเข้าไปในตลาดเบียร์หลังจากที่เป็นเจ้าของตลาดเหล้าทั้งหมดในเมืองไทยแต่เพียงผู้เดียวไปแล้วซึ่งสื่อมวลชนได้วิจารณ์กันว่าอาจจะเป็นด้วยการทนกลิ่นเย้ายวนของตลาดเบียร์ที่มีมูลค่าสูงลิบดิ้วหรือต้องการกุมวงการน้ำเมาอย่างเด็ดขาดนั่นเองยังมีหลายคนเข้าใจว่าเจ้าสัวเจริญทำเบียร์ช้างเป็นเบียร์ตัวแรกซึ่งไม่ใช่ครับเพราะเขาเคยลองตลาดมาแล้วกับเบียร์คลาสเบิร์กครับที่ร่วมลงทุนกับต่างประเทศแต่ผลประกอบการออกมาไม่ดีครับเป็นที่น่าแบบไม่น่าพอใจเพราะไม่สามารถยึดพื้นที่การตลาดของเบียร์สิงห์ได้จึงต้องหยุดและถอยออกมาตั้งหลักใหม่และซุ่มทำเบียร์ช้างออกมาชนกับเบียร์สิงห์อีกรอบครับสำหรับการผลิตเบียร์ช้างออกมาใหม่เนี่ยเพื่อแจ้งเกิดในตลาดเบียร์ของเมืองไทยที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านในแต่ละปีครับเจ้าสัวเจริญและทีมงานนั้นรู้ดีว่าการที่จะแข่งขันคู่ต่อสู้แบบโอ้โหยักษ์ใหญ่เลยเบียร์สิงห์คู่แข่งเดิมเนี่ยใหญ่มากนะครับต้องวางกลยุทธ์สู้ยังไงดีจะต่อกรด้วยชั้นเชิงแบบไหนถึงจะเอาชนะได้นะในเรื่องของการทำราคาขายเท่ากันหรือใกล้เคียงกันรวมถึงตลาดบนที่เบียร์สิงห์ยึดครองเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยในตอนนั้นเบียร์ช้างนั้นรู้เขารู้เราจึงเลี่ยงจุดแข็งมุ่งเข้าตีจุดอ่อนโดยวางตำแหน่งการตลาดของตนมุ่งลงไปที่ตลาดล่างครับที่มีกำลังซื้อมหาศาลขายในราคาที่ถูกในช่วงแรกที่ออกขายในราคาขวดละไม่เกิน35 บาทครับหรือในบางครั้งทำราคา3 ขวด 100หรือ5 ขวด 100เสียด้วยซ้ำครับซึ่งไม่ใช่ตามเกรด A ที่ขายเบียร์กันในราคาแพงถูกไหมใครทานบ้างครับเนี่ยขวดละไม่เกิน35รวมถึงใช้อำนาจเครือข่ายการขายทุกพื้นที่อารมณ์แบบแผนแบบป่าล้อมเมืองเลยครับและกลยุทธ์เหล้าพ่วงเบียร์ครับที่ร้านค้าเมื่อต้องการจะซื้อเหล้าต้องเอาเบียร์ช้างไปขายด้วยครับนี่เป็นไงกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองครับใช้เครือข่ายเสร็จแล้วก็
กลยุทธ์เหล้าพ่วงเบียร์ครับใครจะเอาเหล้าไปนะโอ้โหต้องเอาเบียร์ไปด้วยครับเพราะไม่เช่นนั้นจะไม่มีเหล้าไปขายในร้านเบียร์ช้างจึงยึดหัวหาดยึดร้านค้ายึดตลาดได้ทุกหนแห่งในเมืองไทยครับไม่ว่าจะร้านค้านั้นอยู่ที่ไหนในเมืองในชนบทที่ห่างไกลเกือบทุกตู้แช่ในร้านค้าจะมีเบียร์ช้างขายทั้งสิ้นครับการวางตำแหน่งการตลาดที่ถูกต้องและพื้นที่การขายที่เยี่ยมยุทธแบบนี้จึงส่งผลให้เบียร์ช้างกลายเป็นเบียร์ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจนสามารถโค่นยอดขายของเบียร์สิงห์ได้อย่างราบคาบหลายปีติดต่อกันครับและยังคงร้อนแรงมาถึงปัจจุบันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนในการทำธุรกิจว่าต้องมีพื้นที่การขายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับการรู้จักสมรภูมิที่ได้เปรียบของตนเบียร์ช้างจึงกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานแห่งความสำเร็จของเจ้าสัวเจริญนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับคนนั้นควรจะหมายถึงการจัดวางตำแหน่งของคนให้เหมาะสมกับธุรกิจเหมาะสมกับงานที่รู้จักกันดีว่าเลือกคนให้ถูกใช้คนให้เป็นเหมาะกับสมรภูมิครับดังต้องเอาคนที่เก่งทางทะเลเนี่ยไปลบทางทะเลหรือเอาคนที่เก่งการลบแบบกองโจรลุยเข้าไปก่อกวนไม่ใช่แม่ทัพใหญ่ที่ทำอะไรแต่ละทีมีพิธีขั้นตอนมากมายพอแค่จะยกทัพออกมาก็จะแพ้เลยนะครับดังนั้นการที่เลือกคนให้ถูกใช้คนให้เป็นเหมาะกับสมรภูมิจึงสำคัญมากครับซึ่งจะขอยกตัวอย่างจากการใช้คนคุณภาพมืออาชีพที่เหมาะสมให้เข้ามาปรับองค์กรธุรกิจของบริษัทนะครับจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับกลางจนกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทยครับที่กลุ่มบางเหียนโดยคุณทองมานะครับวิจิตรพงษ์พันธ์ที่น่าสนใจไม่น้อยครับเลือกคนให้ถูกใช้คนให้เป็นเหมาะสมกับสมรภูมิสไตล์คุณทองมาครับ CEO แห่งพฤกษา Real Estate ครับองค์กรที่ชื่อว่าพฤกษา Real Estate นั้นต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่น่าสนใจนะครับเพราะได้ฝากคลื่นลมอุปสรรคต่างๆมามากมายครับกว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทยนะที่ผมกำลังอ่านอยู่เนาะอดีตลูกชายพ่อค้าขายกระเพาะปลาครับเด็กกวนกะละแมครับที่มีความฝันใหญ่คนนี้เขาเริ่มต้นจากชีวิตที่ต่ำกว่าศูนย์ครับเพราะครอบครัวยากจนถึงต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ป .4 มาหางานทำครับแต่ด้วยความอดทนความขยันหมั่นเพียรและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาการมีคุณธรรมประจำใจที่ได้รับการสั่งสอนจากคุณพ่อคุณแม่ทำให้เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในชีวิตทั้งเริ่มต้นการทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยและกลับเข้าเรียนหนังสือในโรงเรียนนอกระบบนะครับหรือกศน.อะไรแบบนี้ไหมครับศึกษาผู้ใหญ่จนสอบเข้าเรียนนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับจุฬาเมื่อจบออกมาก็เป็นลูกจ้างในบริษัทก่อสร้างอยู่หลายปีจนเมื่อคุณทองมานั้นตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจของตนเองโดยเริ่มจากรับเหมาก่อสร้างเล็กๆที่รับเหมาช่วงต่ออะไรเงี้ยครับขยับขึ้นมาทำบ้านจัดสรรราคาถูกแต่คุณภาพสูงในนามบ้านพฤกษานะครับและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจนได้รับการขนานนามจากสื่อมวลชนและในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ว่าเจ้าพ่อชาวเฮาส์และได้พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ระดับที่ใหญ่ขึ้นทั้งบ้านเดี่ยวนะครับอาคารพาณิชย์คอนโดมิเนียมและกลายเป็นองค์กรหมื่นล้านในเวลาไม่นานนักที่กำลังก้าวเข้าสู่องค์กรแสนล้านในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโดยเฉพาะเป้าหมายของการเป็น1 ใน 5ของวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับของเอเชียในไม่กี่ปีข้างหน้านี้ทำให้คนภายในบริษัทได้มีการปรับองค์กรมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคนที่ต้องมีการวางกำลังในตำแหน่งแม่ทัพนะครับเพื่อสั่งการในส่วนต่างๆเนาะทั้งนี้เพื่อให้เป้าหมายที่วางไว้สำเร็จให้จงได้ครับกล่าวกันว่าในห่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ใหญ่มากและยังไม่ลุกออกไปหลายด้านนั้นคุณทองมาเนี่ยจำเป็นต้องใช้วิธีการบริหารสมัยเก่าแบบถึงลูกถึงคนครับที่อาจจะต้องคุกวงในอย่างใกล้ชิดครับเข้าดูแลงานในทุกขั้นตอนตัวเองทั้งหมดเลยทำเองทั้งหมดครับซึ่งถือเป็นส่วนที่สำคัญมากในการผลักดันให้พฤกษาเติบโตมาถึงทุกวันนี้ครับซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในทุกธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะแต่เมื่อเข้าสู่ในยุคต่อมานะครับที่ต้องการแบบต้องการมืออาชีพที่เข้ามาช่วยเสริมจุดอ่อนของคุณทองมาให้เป็นจุดแข็งเนี่ยซึ่งตัวเขาเองก็ทราบดีว่าในการตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเภทอื่นที่เขาไม่เชี่ยวชาญจำเป็นต้องมีมือดีเข้ามาช่วยงานครับซึ่งถือเป็นอีกก้าวย่างที่สำคัญภายใต้มืออาชีพที่คุณทองมาเป็นผู้เลือกเข้ามาร่วมงานทั้งสิ้นครับแม้จะมีกูรูด้านการบริหารหลายท่านวิเคราะห์ว่าการที่พฤกษาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่นั้นเพราะคุณตัวทองมาก็ไม่ผิดนักอย่างไรก็ดีในช่วงเวลานี้พฤกษาได้เปลี่ยนวิธีการบริหารโดยให้มืออาชีพสายงานต่างๆมาทำงานมากขึ้นครับซึ่งมีทั้งการสร้างคนภายในให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและการเสริมทีมมืออาชีพจากภายนอกครับเพื่อความรวดเร็วในการเติบโตของคุณทองมาได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้อย่างชัดเจนโดยสรุปว่าตลอด10 ปีนะครับที่ผ่านมาเรื่องของการบริหารจัดการคนการบริหารจัดการองค์กรที่มีนะครับมาปรับเปลี่ยนตลอดเวลาถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาตรงไหนก็เข้าไปแก้ตรงนั้นเลยจ้างที่ปรึกษามาช่วยดูซึ่งคุณทองมาได้กล่าวถึงในเรื่องนี้ว่าเราก็แจ้งกับบริษัทที่ปรึกษาไปว่าเราอยากได้แบบไหนก็บอกไปซึ่งมีอยู่หลายบริษัทที่ใช้บริการอยู่โดยที่เราจะไม่เน้นกำหนดสเปคแบบที่อยากได้เป็นพิเศษแต่จะมาดูว่าแต่ละคนนั้นมีคุณสมบัติที่เหมาะสมตามต้องการหรือไม่ซึ่งในอดีตนั้น
มีกว่าครึ่งต่อครึ่งแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะพัฒนาขึ้นมาเองจากภายในบ้างแล้วยอมรับว่าการมีส่วนร่วมงานที่มากประสบการณ์ซึ่งมีหลากหลายมากนะอาจจะต้องใช้เหตุผลหรือว่าต้องมีเหตุผลให้ต้องสะดุดหรืออาจจะมีการดึงตัวจากที่อื่นก็ไปได้เพราะคือการแข่งขันทางธุรกิจแต่ก็จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดหรือค่อยๆแก้ปัญหากันไปหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนาะคุณทองมาแก้ปัญหาดังกล่าวด้วยการควานหามือดีโดยจ้างบริษัทที่ปรึกษาหลายบริษัทต้องการความแตกต่างที่หลากหลายเช่นได้ว่าจ้างบริษัทบรอยเดนนะครับบริษัทสรรหาบุคลากรนะครับรวมถึงอีกหลายบริษัทที่เคยว่าจ้างในการเฟ้นหามือดีเข้ามาช่วยในการขยายธุรกิจจนทำให้มือดีเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานแหล่งข่าวในแวดวงอสังหาริมทรัพย์กล่าวว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิสูจน์ฝีมือการบริหารคนของคุณทองมาเพราะหลังจากคุณทองมานำพฤกษาเข้าตลาดหลักทรัพย์ครับซึ่งคุณทองมาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักจึงมีการเพิ่มทีมเข้ามาช่วยด้านต่างๆโดยเฉพาะเมื่อได้ตัวคุณประเสริฐเข้ามาช่วยในการทำตลาดจึงทำให้พฤกษาเติบโตเร็วขึ้นมากๆครับซึ่งเหมือนการนำส่วนผสมที่ลงตัวนะครับเข้ามาแบบลงตัวอย่างสมบูรณ์คือผู้ที่ก่อสร้างเก่งมารวมกับคนที่ขายเก่งธุรกิจก็เติบโตเร็วครับความสำเร็จของพฤกษาเนี่ยที่พูดกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือการปรับโครงสร้างองค์กรให้ทันกับการเติบโตของธุรกิจที่มุ่งเป็นองค์กรแสนล้านครับที่มีการจัดการบริหารในลักษณะของ business unit ครับเป็นสุดยอดกลยุทธ์ของการเลือกคนให้ถูกใช้คนให้เหมาะสมนะครับใช้คนให้เป็นเหมาะกับสมรภูมิอะไรแบบนี้ที่เกิดพลังสูงสุดหลายคนเรียกว่าโตแล้วแตกแล้วโตหรือแยกกันเดินรวมกันตีนั่นเองครับองค์กรในลักษณะ SBU นะครับคือหน่วยธุรกิจคล้ายๆกับบริษัทย่อยแต่ไม่ใช่บริษัทย่อยเสียทีเดียวที่ทำทั้งด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งด้านการขายการตลาดการบริหารงานก่อสร้างให้เสร็จแล้วเสร็จในหน่วยกิจอะไรเงี้ยในพฤกษามีหน่วยธุรกิจแบบนี้ประมาณ 11-12 หน่วยเพื่อดำเนินธุรกิจของบริษัทครับก็เหมือนมี 11-12 บริษัทย่อยในพฤกษานั่นเองโครงสร้างใหม่ของพฤกษาที่เป็น SBU นะครับขึ้นอยู่กับสินค้าที่มีคือทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมอะไรแบบนี้โดยจะแยกฝ่ายการเงิน IT ธุรการและฝ่ายบุคคลมาเป็นหน่วยงานกลางทำหน้าที่สนับสนุนซึ่งแต่ละ SBU เนี่ยจะต้องทำแผนการธุรกิจนะครับแผนงานธุรกิจของตัวเองมีการวางแผนโครงการใหม่เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้มีผู้บริหารนะครับซึ่งพฤกษาเรียกว่า CBO เนาะอีก3ท่านโดยคนหนึ่งดูแลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แนวราบเช่นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์อีกคนหนึ่งดูแลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แนวสูงนะครับประเภทคอนโดมิเนียมและอีกท่านหนึ่งนะครับก็ดูทั้งแนวราบและคอนโดมิเนียมเลยโดยในภาพรวมทางทีมบริหารก็จะกำหนดเป้าหมายคร่าวๆให้แต่ละ SBU ว่าในแต่ละปีนี้จะทำเพิ่มเท่าไหร่ซึ่งต้องไปหาลู่ทางมาว่าโครงการเก่าที่มีอยู่น่าจะมีรายได้เท่าไหร่และต้องหาโครงการใหม่อะไรบ้างเพื่อจะทำให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้การใช้คนให้เหมาะสมกับสมรภูมิของพฤกษาเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญยิ่งที่ช่วยกันสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับพฤกษาครับอย่างรวดเร็วมากๆในวันนี้อะไรแบบนี้เนาะและกำลังร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทยอย่างไม่หยุดยั้งครับซึ่งทั้งหมดนี้ต้องยกเครดิตให้กับแนวทางบริหารคนแบบเลือกคนให้ถูกใช้คนให้เป็นเหมาะสมกับสมรภูมิสไตล์คุณทองมาเลยครับที่มองเกมได้ทะลุนะครับทำให้องค์กรเติบโตอย่างรวดเร็วและครบเครื่องเรื่องคุณภาพครับและเป็นต้นแบบที่หลายองค์กรเนี่ยเริ่มนำมาใช้ตามกันแล้วในปัจจุบันนะครับและเกิดผลดียิ่งเช่นกันครับสำหรับองค์กรใดที่มีสินค้าหรือธุรกิจหลากหลายไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจใหญ่โตอะไรก็สามารถทำได้เลยทันทีครับและน่าจะลองนำประยุกต์ใช้เพราะว่าจะทำให้ทุกหน่วยสินค้าทุกหน่วยธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับแต่หัวใจสำคัญคือคนที่เข้ามาดูแลนั้นต้องอยู่ในหลักการที่ว่าการเลือกคนให้ถูกใช้คนให้เป็นเหมาะสมกับสมรภูมิจริงๆเท่านั้นถึงจะสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับเงื่อนไขที่4การบังคับบัญชาหรือคุณสมบัติของแม่ทัพครับหมายถึงเฉลียวฉลาดอย่างรู้ซึ่งปัญญากรุณาแลเมตตาศรัทธาแลกล้าหาญครับแล้วก็มาถึงบทสำคัญอีกบทหนึ่งครับซุนวูในเรื่องของแม่ทัพหรือผู้นำสูงสุดของกองทัพครับและเหล่าบรรดาขุนพลร่วมใจกันในสงครามครับลำพังตัวแม่ทัพคนเดียวไม่อาจออกสู้รบให้ชนะสงครามได้ในความเป็นจริงแม่ทัพคือศูนย์รวมของการบัญชาการการรบและเป็นที่พึ่งแห่งกำลังใจสูงสุดเป็นแบบอย่างให้เหล่าทหารเคารพนิยมชมชอบและเกรงกลัวในอำนาจนั้นซุนวูกล่าวไว้ว่าคุณสมบัติของแม่ทัพนั้นจะต้องประกอบกันหลายคุณสมบัติที่ประสานเป็นจุดเดียวคือเฉลียวฉลาดอย่างรู้ซึ่งปัญญากรุณาแลเมตตาศรัทธาแลกล้าหาญครับสิ่งประกอบเหล่านี้แม่ทัพที่ดีต้องมีครับเพื่อนำกองทัพสู่สงครามและนำชัยชนะนะครับในสงครามที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตผลการลบแพ้ชนะอยู่ที่ตัวแม่ทัพเสียเป็นส่วนใหญ่ครับนอกเหนือจากภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้วในสงครามธุรกิจการค้าแม่ทัพเปรียบเสมือนผู้นำสูงสุดในองค์กรนั้นๆครับจะพัฒนาเปลี่ยนชื่อเสียงอย่างไรความหมายยังคงอยู่
ไม่ว่าจะเป็นเฒ่าแก่เสียเจ้าสัวนักบริหารมืออาชีพเจ้าของบริษัทประธานกรรมการผู้จัดการผู้นำ CEO บานะครับความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ชื่อแต่อยู่ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จจัดการนำพาองค์กรนั้นสู่ความเป็นเลิศและมั่นคงสร้างผลกำไรสร้างความสำเร็จให้องค์กรเป็นการจัดการแบบสมัยใหม่การบริหารจัดการได้แบ่งความรับผิดชอบของผู้นำออกไปเป็นระดับครับเพื่อการบริหารจัดการวัดผลงานและติดตามงานให้เป็นไปตามนโยบายที่ผู้นำองค์กรวางไว้แต่สิ่งที่ต้องมีเช่นเดียวกับที่ซุนวูกล่าวไว้เรื่ององค์ประกอบสำคัญของผู้นำนั้นๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารระบบธรรมาภิบาลนั่นเองครับคัมภีร์ทางการตลาดทุกเล่มที่จัดพิมพ์ที่ว่าเรื่องผู้นำองค์กรล้วนแต่ยึดและพัฒนาต้นแบบจากหลักการนี้เกือบทั้งสิ้นครับเพราะเป็นหัวใจหลักในการบริหารจัดการครับถ้าเป็นการบริหารจัดการที่มีบริษัทในเครือมากมายเช่นเครือเจริญโภคภัณฑ์การเลือกผู้นำที่จะเข้าไปบริหารจัดการนั้นส่วนมากจะเลือกผู้นำที่มีความเชี่ยวชาญในกิจการนั้นๆนะครับที่ส่งไปดูแลหรือแก้ปัญหาที่ทำให้บริษัทนั้นขาดทุนหรือกำลังประสบปัญหาถึงขั้นจะปิดกิจการไปนะครับถ้าไม่ได้การแบบแก้ไขทันสถานการณ์แต่ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปเจ้าของกิจการหรือผู้นำผู้จัดการเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ลูกน้องพร้อมจะทำงานทุ่มเทให้อย่างสุดชีวิตครับต้องมีหลักการบริหารที่ยุติธรรมมีเมตตาธรรมมีวิสัยทัศน์กว้างไกลกล้ารับผิดชอบเมื่อทำผิดพลาดและรับชอบเมื่อทำความดีครับรวมถึงมีการพัฒนาตนเองและองค์กรไม่ให้หยุดนิ่งซึ่งจะขอยกตัวอย่างในแง่มุมของผู้นำที่มาจากหลายมุมมองนะครับทั้ง CEO ระดับโลกและ CEO ชั้นนำของเมืองไทยครับผู้นำที่องค์กรต้องการครับแจ็คเวลคือหนึ่งในบรรดาผู้บริหารสูงสุดนะครับหรือ CEO ที่ประสบความสำเร็จจนมีชื่อเสียงก้องโลกจนว่ากันว่าไม่มีหนังสือที่เกี่ยวกับ CEO และการบริหารจัดการเล่มไหนในโลกที่ไม่อ้างถึงแนวคิดและวิธีการจัดการบริหารของแจ็คเวลครับจึงกลายเป็นต้นแบบที่ผู้บริหารระดับสูงในองค์กรชั้นนำทั่วโลกต่างยึดถือเป็นแบบอย่างครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะแจ็คเวลส์เป็น CEO ของบริษัท General Motors GE ครับเมื่อคศ1981ครับด้วยวิธีคิดและการบริหารถึงลูกถึงคนครับจนทำให้ GE ได้ชื่อว่าเป็นองค์กรชั้นนำระดับโลกที่มีผลประกอบการดีเด่นและมีโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกครับสำหรับการพัฒนาผู้บริหารให้เป็นผู้นำระดับยอดเยี่ยมครับแต่เขามักจะพูดอยู่เสมอเมื่อให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ได้บริหารแต่ผมนำ GE ตั้งหากเขาเคยกล่าวถึงผู้นำที่เก่งคือผู้นำที่บริหารงานได้ประสบผลสำเร็จและผู้นำที่เก่งกว่าคือผู้นำที่สร้างให้ผู้ร่วมทีมได้มีโอกาสเป็นผู้นำและประสบความสำเร็จด้วยกันรวมถึงให้นิยามคุณสมบัติของผู้นำไว้ต้องมีดังนี้ครับมีประมาณ5ข้อข้อ1ต้องมีพลังบวกข้อ2ต้องสามารถผลักดันให้คนในองค์กรมีพลังบวกได้ข้อ3ต้องอยากมีอยากเป็นและอยากเห็นองค์กรเติบโตก้าวหน้าครับข้อ4ต้องกล้าตัดสินใจข้อ5ต้องมุ่งมั่นสู่เป้าหมายที่วางไว้เรามาลองดูกันถึง CEO ชั้นนำของเมืองไทยนะครับจะพูดถึงลักษณะของผู้นำอย่างไรกันสำหรับชื่อของคุณวิกรมนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมาคงเป็นที่รู้จักกันในเมืองไทยเป็นอย่างมากนอกเหนือจากการเป็นผู้นำของบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกและในเมืองไทยคุณวิกรมเนี่ยถูกพูดถึงมากในฐานะ CEO ผู้มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเยี่ยมครับและผู้สร้างแรงบันดาลใจดีๆแก่คนรุ่นใหม่ผ่านตัวหนังสือหลายเล่มที่เขาเขียนขึ้นมาความคิดที่ผ่านการพูดในรายการต่างๆที่รับเชิญนะครับที่คนรุ่นใหม่สนใจฟังและติดตามมากที่สุดหนึ่งในเมืองไทยเลยนะคนหนึ่งในเมืองไทยก็คือคุณวิกรมเนี่ยแหละครับและอีกมากมายที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตภายใต้การแข่งขันสูงในระบบทุนนิยมสุดขั้วในปัจจุบันที่ยากจะปฏิเสธได้เขามีมุมมองในการทำงานที่แตกต่างกว่า CEO คนอื่นครับที่ CEO หลายคนอาจจะต้องตามจี้ตามเช็คงานกับผู้บริหารท่านอื่นแบบทุกฝีก้าวแต่ในมิติการทำงานหรือการเป็นผู้นำของคุณวิกรมลึกซึ้งกว่านั้นมากเพราะเขาเป็นผู้สร้างเกมธุรกิจนี้ขึ้นมาเมื่อถึงเวลาที่สมควรหลังจากถ่ายงานในมือออกสู่ผู้บริหารระดับต่างๆเขาจึงมีหน้าที่เป็นผู้คอยเฝ้าดูเกมนี้อย่างคนที่ผ่านเกมมาอย่างยาวนานครับเขาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงการทำงานในยุคนี้ว่าเหมือนคุณเป็นกัปตันทีมฟุตบอลเนี่ยผมเป็นโค้ชและเป็นคนดูการมองก็ต่างกันแหละคนที่เป็นทั้งกัปตันและนักเตะมันคิดลำบากแต่เวลาที่ดูในจอเราจะเห็นว่าไม่น่าเตะอย่างนั้นควรทำอย่างนี้เหมือนตอนเราดูมวยทำไมไม่ศอกอย่างนั้นทำไมไม่เตะอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นอีกมุมมองที่เติมให้ครบ3มิติแหละครับหรือถ้าเราเป็นกัปตันเรือก็ไม่ควรจะไปวิ่งเย้ยวๆแล้วควรมานั่งมองเรือเราทุกด้านดีกว่าไหมเราคิดว่าจะต้องแล่นไปทางไหนอย่างไรให้ถึงเร็วและปลอดภัยอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะเมื่อสื่อมวลชนถามว่าผู้บริหารที่ดีหรือผู้นำที่ดีเนี่ยควรจะต้องมีหลักการอย่างไรคุณวิกรมเนี่ยตอบแบบสั้นๆเลยครับแต่ชัดมากเลยนั่นคือทำงานน้อยลง
ได้กำไรมากขึ้นครับเขามองว่าผู้บริหารหรือผู้จัดการหรือผู้นำที่เก่งเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นมืออาชีพนั้นต้องสร้างระบบขึ้นมาครับเพื่อไม่ให้ธุรกิจนั้นยึดอยู่กับตัวบุคคลครับเป็นศิลปะแห่งการบริหารครับหรือ Art of Management ครับที่มีระบบเป็นผู้บริหารจัดการทั้งหมดซึ่งไม่ว่าใครจะเข้ามาทำงานก็ต้องยอมรับและอยู่ในระบบนี้ระบบจะเป็นตัวนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่องค์กรที่จะทำได้อย่างนี้ต้องเป็นองค์กรที่อยู่ตัวมาแล้วระดับหนึ่งครับมีระบบและเครื่องมือตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานที่ดีมีพนักงานที่ทั้งเก่งและมีความสามารถครับในวงการธุรกิจการค้าเมืองไทยนะครับคุณวิชาเนี่ยเป็นหนึ่งในนักบริหารรุ่นใหม่ที่ทรงอิทธิพลและประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งนะครับความรู้ความสามารถและประสบการณ์จากผลงานการสร้างอาณาจักรเครือเมเจอร์ซินิเพ็กเนี่ยให้พังงาดจนถึงทุกวันนี้ล้วนเป็นบทพิสูจน์อันทรงคุณค่าในตัวเขาต่อวงการบันเทิงเป็นอย่างดีครับเขาเป็นเจ้าของกิจการและผู้บริหารระดับสูงที่เชี่ยวชาญทั้งงานบริหารจัดการควบคู่กับกลยุทธ์ทางการตลาดครับซึ่งน้อยคนนักในระดับผู้บริหารเดียวกับเขาจะมีและเด่นอย่างมากในเรื่องปรัชญาการบริหารแบบตะวันตกผสมตะวันออกอะไรแบบนี้ครับก็คือพูดง่ายๆว่าลบชนะฝรั่งได้อย่างราบคาบในโลกของธุรกิจเมืองไทยเลยครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีข้อแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่จะเป็นผู้นำและการทำธุรกิจเขาตอบแบบถ่อมตัวว่าในความคิดของผมการทำธุรกิจจะต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของธุรกิจก่อนเมื่อเขาเข้าใจบริหารได้แต่ถ้าไม่เข้าใจก็จะสับสนไงก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับถึงจะบริหารได้มีปัญหาและเดินผิดทางไม่ต่างอะไรกับการปลูกต้นไม้เลยช่วงแรกที่ลงเมล็ดหรือกิ่งพันธุ์ปลูกอะไรแบบนี้แม้จะยังไม่ออกดอกออกผลแต่เป็นช่วงที่ต้องการดูแลและเอาใจใส่ใกล้ชิดนะในช่วงแรกครับต้องดูแลมากๆเนื่องจากเป็นช่วงที่ละเอียดอ่อนและต้องระมัดระวังมากที่ฝรั่งมักเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องทำทุกอย่างเองอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเพื่อให้เกิดและเติบโตแต่เมื่อเริ่มโตถึงจุดที่อยู่รอดได้ไม่รู้ว่าจะโตต่ออย่างไรผู้บริหารจะต้องเป็นนักคิดเรื่องการต่อยอดธุรกิจและเป็นนักทำให้เกิดขึ้นจริงด้วยครับคุณกอศักดิ์นะครับผู้นำของเครือ CPO ได้เคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งกับผู้เขียนครับทั้งเปิดห้องทำงานพูดคุยและพูดคุยทางสื่อสารมวลชนหลายครั้งในหลายวาระหลายโอกาสครับคราวนี้เขาให้สัมภาษณ์ทางหนังสือพิมพ์นะครับกรุงเทพธุรกิจฉบับที่19ตุลาพศ2553ครับถึงแนวทางของผู้นำในการบริหารคนสไตล์คุณก่อศักดิ์ครับที่เขาบอกว่าเป็นการผสมส่วนเหมือนผสมส่วนต่างครับคุณก่อศักดิ์เปรียบเทียบให้ฟังแบบง่ายแต่เข้าใจดีว่าถ้าเรามีเครื่องดนตรีหลากหลายชิ้นแล้วให้ออกเสียงเดียวกันมันไม่เพราะแน่นอนนั่นก็คือการบังคับให้ทุกคนคิดอย่างเดียวกันเชื่อเรื่องเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้วงดนตรีจะเพราะอยู่ที่เราประสานได้ดีเราเรียกวัฒนธรรมนี้ว่าการผสมผสานส่วนเหมือนการผสมผสานส่วนต่างครับใช้ส่วนต่างของแต่ละคนให้เกิดประโยชน์ทำให้ทุกคนเกิดการทำงานร่วมกันสร้างความกลมเกลียวดุจดนตรีวงเดียวกันครับหลากหลายความคิดเห็นและสไตล์ที่แตกต่างของ CEO ในแต่ละท่านที่นำมาเสนอเพียงย่อๆเพื่อให้ท่านผู้อ่านหรือท่านผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพอย่างไรก็ตามการเป็นผู้นำนั้นสร้างได้แต่ต้องมีการสร้างอย่างต่อเนื่องครับดังที่อริสโตเติลนะครับนักปราชญ์ของโลกกล่าวเอาไว้ว่าคุณภาพไม่ใช่สิ่งที่เป็นเพียงการปฏิบัติในครั้งหนึ่งครั้งใดเท่านั้นแต่ต้องทำจนเป็นนิสัยต่อเนื่องครับและขอตบท้ายด้วยข้อเขียนของมาเชลโกลสมิธกูรูทางด้านผู้นำเชิงกลยุทธ์นะครับของโลกที่ได้กล่าวถึงคุณสมบัติ5ประการของผู้นำแห่งโลกอนาคตไว้ซึ่งน่าสนใจมากครับ 1. ต้องคิดถึงภาพรวมของโลก 2. ต้องเข้าใจความหมายหลายทางวัฒนธรรม 3. ต้องสามารถบริหารจัดการเทคโนโลยี 4. ต้องสร้างหุ้นส่วนธุรกิจ 5. ต้องแบ่งปันประสบการณ์ผู้นำครับและแล้วเราก็มาถึงเงื่อนไขสุดท้ายกันแล้วครับของ EP นี้เนาะเงื่อนไขที่5ครับระเบียบกองทัพหมายถึงการเตรียมวางตำแหน่งกำลังเกณฑ์ครับลำดับเรื่องสุดท้ายของการเปรียบเทียบเพื่อประเมินให้ท่องแท้อย่างรู้ในสถานการณ์ที่ซุนวูกล่าวถึงคือระบบจัดกำลังในกองทัพครับซึ่งต้องมีในทุกกองทัพด้วยเพื่อให้เกิดความเป็นระบบขั้นตอนของการบัญชาการรบรู้ว่าใครๆเป็นลำดับไหนๆเป็นระดับใดๆในกองทัพครับและมีความสำคัญเพียงใดเปรียบเช่นตัวหมากตัวหนึ่งในกระดานหมากรุกมีการวางตำแหน่งต่างๆที่สำคัญเป็นชั้นๆเพื่อป้องกันการโจมตีครับแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆลงไปอีกในความถนัดจนจัดเจนนะครับเช่นหน่วยทหารราบครับหน่วยทหารม้าหน่วยเก้าทันหน่วยธนูอะไรแบบนี้เนาะหน่วยจู่โจมระบบยศตำแหน่งให้รู้ว่าใครเป็นผู้บัญชาการของหน่วยต่างๆครับขึ้นตรงกับคนไหนและต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในการที่จะมีความพร้อมรบนะครับระบบพราธิการนะครับเป็นจัดเตรียมยุทโธปกรณ์กองกำลังส่งเสบียงอะไรเงี้ยกองกำลังส่งเสบียงให้เพียงพอต่อกองทัพนะครับ
ความชำนาญในการแก้ไขสถานการณ์ในสภาพภูมิอากาศต่างๆนะครับภูมิประเทศต่างๆซึ่งทุกหน่วยต้องมีความประสานร่วมกันเป็นกองทัพครับในการบริหารคนสำหรับระเบียบกองทัพในข้อนี้หมายถึงโครงสร้างบุคลากรในองค์กรที่สรรหามาทำดำเนินธุรกิจครับแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบสำคัญน้อยมากหรือว่าอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับความสามารถครับและคุณลักษณะพิเศษที่ผู้นำองค์กรนำมาใช้และมีระบบการตอบแทนรางวัลและทำโทษชัดเจนในทุกกรณีทั้งการให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือลดตำแหน่งครับหรือให้ออกจากองค์กรและฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรเป็นประจำต่อเนื่องครับที่สำคัญระเบียบกองทัพในข้อนี้ยังหมายถึงเงินทุนสำรองด้วยครับที่นำมาใช้ในการดำเนินธุรกิจให้เพียงพอและเหมาะสมกับธุรกิจนั้นๆและการหาแหล่งเงินทุนสำรองไว้ใช้ในการหมุนเวียนการแก้ปัญหาของกิจการและขยายกิจการออกไปซึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้นสามารถระดมเงินทุนได้อย่างรวดเร็วครับและแสดงถึงศักยภาพในธุรกิจหรือตัวผู้นำเลยทีเดียวลองมาดูกันว่าการจัดการองค์กรที่ดีนั้นควรจะเป็นอย่างไรครับโรเบิร์ต เคปแลนด์ครับกับการบริหารแบบสมดุลครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับศาสตราจารย์โรเบิร์ต เคปแลนด์กูรูด้านการจัดการชื่อดังระดับโลกครับและผู้ร่วมคิดค้นการบริหารจัดการให้สมดุลนะครับที่เหล่าองค์กรธุรกิจชั้นนำทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับว่าเป็นอีกแนวทางในการสร้างองค์กรให้เป็นเลิศครับได้มีโอกาสเดินทางมาบรรยายในประเทศไทยด้วยครับผมซึ่งในครั้งนั้นมีนักธุรกิจในองค์กรชั้นนำของประเทศไทยเข้าฟังกันอย่างคับคั่งครับอาทิเช่นนายกนก อภิรดีครับอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับนายบรรทุนนะครับ CEO ของธนาคารกสิกรไทยครับซึ่งเป็นองค์กรที่ใช้การบริหารจัดการให้สมดุลในการบริหารจัดการมาหลายปีครับก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารที่เข้าร่วมการฟังบรรยายครั้งนั้นด้วยครับซึ่งแนวคิดของศาสตราจารย์โรเบิร์ต เคปแลนด์เนี่ยนี่ยังคงทันสมัยและใช้ได้ดีในโลกนี้นะครับในโลกธุรกิจปัจจุบันเลยครับและหลายองค์กรที่ต้องการสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศก็คงต้องฟังครับศาสตราจารย์เนี่ยบอกว่าหลักสำคัญของการบริหารจัดการให้สมดุลบอกว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนจะต้องมีการสื่อสารครับเพื่อถ่ายทอดกลยุทธ์ขั้นสูงสุดสู่ทุกหน่วยขององค์กรครับมีการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคลากรในองค์กรที่เปิดกว้างตรงไปตรงมามีประสิทธิภาพรวมไปถึงการให้อำนาจแก่พนักงานในการดูแลรับผิดชอบการปฏิบัติงานของพวกเขาด้วยภายใต้หลักเกณฑ์ที่ว่าต้องมีการพูดคุยและสื่อสารกันระหว่างหัวหน้าและฝ่ายปฏิบัติการเพิ่มมากขึ้นครับปัจจัยสำคัญที่จะพาไปถึงจุดนั้นได้นะครับศาสตราจารย์โรเบิร์ต เคปแลนด์เนี่ยบอกว่าต้องมีจุดเริ่มต้นจากการที่ผู้บริหารระดับสูงอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีก่อนระดับล่างจึงจะเปลี่ยนได้ครับก็คือพูดง่ายๆระดับบนไม่คิดจะพัฒนาระดับล่างมันก็คงพัฒนายากครับหากถอดวิธีคิดนะครับนำมาเป็นคำพูดแบบไทยๆอะไรแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆก็น่าจะเป็นแบบเมื่อหัวสายหางก็ต้องกระดิกครับซึ่งในทางกลับกันหากหัวไม่สายมีหรือส่วนหางจะกระดิกครับส่วนสำหรับการก้าวไปสู่จุดนั้นได้จะต้องผ่าน5กลยุทธ์หลักสำคัญที่ศาสตราจารย์โรเบิร์ต เคปแลนด์เนี่ยเน้นว่าต้องผ่านด่าน5นี้ก่อนนะครับข้อแรกคือผู้นำสูงสุดขององค์กรเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำในการจุดชนวนความคิดเคลื่อนพลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับข้อ2ครับมีการถ่ายทอดแปลความหมายผ่านเครื่องมือสำคัญนะครับเพื่อให้การบริหารจัดการในองค์กรเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันได้ครับข้อ3ครับทำให้ทุกหน่วยงานมีการผสมผสานกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวหรือความรู้สึกเป็นทีมมีความรักองค์กรครับเราอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ ข้อ4ครับมีแรงกระตุ้นครับดลใจเพื่อให้ทุกคนทำตามเป้าหมายขององค์กรที่วางไว้ครับข้อ5ครับดูแลให้ทุกอย่างที่ทำมาแล้วมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ5กลยุทธ์ทั้งหมดนี้ต้องทำบนพื้นฐานที่สำคัญก็คือความสอดคล้องสมดุลกันใน4มุมมองหลักคือมุมมองด้านการเงินมุมมองด้านลูกค้ามุมมองด้านกระบวนการภายในและมุมมองด้านการเรียนรู้และการพัฒนาครับโดยไม่สามารถทำให้มุมมองใดมุมมองหนึ่งโป่งพองขึ้นมาโดยขาดความสมดุลที่เป็นเหตุเป็นผลกันครับเช่นรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นต้องมาจากผลการดำเนินงานที่บริษัทปรับขึ้นจากการที่พนักงานร่วมมือร่วมใจกันทำงานครับไม่ใช่การเพิ่มขึ้นจากการปลดพนักงานออกไปแนวความคิดของศาสตราจารย์โรเบิร์ต เคปแลนด์น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายรูปแบบต่างๆครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีซึ่งเมืองไทยเองก็กำลังได้รับผลการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับได้รับผลกระทบอย่างมากเลยอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับองค์กรไหนปรับตัวทันองค์กรนั้นก็เติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ5สถานการณ์เงื่อนไขที่มีความสำคัญและถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สามารถจะชี้แพ้ชี้ชนะกันได้เลยทีเดียวครับข้อ1ก็คือความชอบธรรมข้อ2ลมฟ้าอากาศ
ข้อ3ภูมิประเทศหรือสมรภูมิครับข้อ4การบังคับบัญชาหรือคุณสมบัติของแม่ทัพข้อ5ครับวิธีการและระเบียบกองทัพครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นยังไงหรืออยากแลกเปลี่ยนนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะสนใจสั่งหนังสือเล่มนี้นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ให้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ